หน้าสาวที่ขี้เหร่ยังทำสวยได้ ใช่นับภาษาอะไรล่ะครับ ไม่ต้องเอามาใส่เกาหลีเลยไม่ต้องใส่เกาหลีอะไรอาศัยตรงแซมนี่นะ นี่แหละตีนเขานี่แหละทำยังไงให้สวย และจะเป็นตัวอย่างให้กับบ่อดินอื่นๆทั่วประเทศครับ ก็คงจะเป็นข้อมูลนะครับที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทีมงานครับ จริงๆเราอยากจะโปรโมทนะครับพื้นที่บริเวณนี้นะซึ่งเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ที่มาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เขา300 ยอด ก็ยังไงก็ขอบคุณลุงแซมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มา ขอบคุณครับ จัดนะครับให้โอกาสพวกเรา ก็ สำหรับ ขอบคุณ กีฬาแข่งรถ ท่าน จักรยานยนต์แห่งประเทศไทยครับ ท่านประธานเล็กด้วยครับทำให้สถานนี้มีชื่อเสียงไปทั่วโลกเพราะว่าท่าน